สวัสดีครับสำหรับวิดีโอ Boolean and SubD ในวันนี้ผมจะมาเพิ่มความยากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำตามผมได้ซึ่งมันจะไม่ยากจนมากจนเกินไปนะครับโดยตัวเชฟเนี่ยจะประกอบไปด้วยการเพิ่มลูกบ่างแล้วก็นำเอาทรงกระบอกมารวมแล้วก็มาตัดเข้าไปนะครับหลังจากนั้นผมก็จะ clean topology เพื่อให้ใช้งานกับ subd modifier ได้นะครับอันดับแรกผมจะเอาลูกบาศก์ขึ้นมา1ชิ้นนะครับแล้วก็ทำการสเกลออกมาให้ได้ประมาณนี้ส่วนความสูงนะครับสเกลให้อยู่ราวๆนี้นะครับแล้วก็ apply scale ลงไปเข้ามาใน edit mode เพิ่ม loop cut เข้ามานะครับหลังจากนั้น extrude ด้านบนขึ้นมาประมาณนี้เสร็จแล้วเลื่อน edge ลงมานะครับก็ขยายหน้าด้านข้างออกมาให้ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ apply scale ไปอีกรอบหนึ่งนะครับจากนั้นเปิด wireframe mode เมื่อเราได้รูปทรงนี้แล้วให้เราเพิ่มทรงกระบอกให้มันขึ้นมา1ชิ้นนะครับปรับค่า vertice เหลือ24แล้วก็หมุน45องศานะครับเลื่อนเชฟขึ้นมาราวๆนี้นะครับแล้วก็ทำการ Shift D เพื่อ Copy นะครับแล้วก็หมุนกลับไปอีกข้างหนึ่งเลือกเฟสตัวนี้ขยายขึ้นมานะครับก็ลดขนาดเราเลื่อนมาด้านท้ายก่อนนะครับแล้วก็ลดขนาดให้ได้คร่าวๆประมาณนี้เสร็จแล้วเราเลือก Object ตัวนี้เลือกตัวพื้นนะครับแล้วก็ทำการตัดมันออกไปก่อน Apply นะครับเราสามารถปรับได้นิดนึงนะครับให้ได้ราวๆนี้แล้วกันเสร็จแล้วผม Apply modifier ลงไปนะครับแล้วก็มาที่ Object ทรงกระบอกตัวนี้เลื่อนมันลงมาผมจะทำการรวม2 Object นี้เข้าด้วยกันนะครับใช้คำสั่ง Union นะครับแล้วก็ Smart Apply ลงไปเมื่อเรา Smart Apply ลงไปเรียบร้อยนะครับเราจะมาเก็บ Topology วิธีการเก็บนะครับผมเปิด Wireframe Mode ขึ้นมาก่อนอาจจะเห็นได้ว่ามันมีเส้นส่วนเกินพวกนี้เนี่ยเราเปิด X-ray Mode นะครับมาที่กดที่ตัวนี้นะครับก็จะเห็นข้างในเนี่ยมันบางทีเวลาเราบูลีลงไปมันจะมีเศษหลงเหลืออยู่ให้เราคลีนให้ได้มากที่สุดนะครับเราจะมาดูด้านนอกเนี่ยให้เรารวมรวมตัว vertice เข้าด้วยกันนะครับเวลาผมรวมเนี่ยผมใช้ add-on Ensolve เข้ามาเพื่อให้โปรเซสมันเร็วขึ้นเวลาผมรวมนะครับพื้นฐานคือเราจะรักษาความโค้งผิวความโค้งของตัวทรงกระบอกเอาไว้ฉะนั้นเวลาเรารวมเนี่ยเราจะไม่รวมอันนี้เข้ามาเพราะว่ามันจะส่งผลต่อ
Edge ของทรงกระบอกนะครับให้เราเลือกจุด Vertex ตัวนี้เนี่ยมารวมกับตัวนี้แทนในส่วนอื่นเรามาดูเส้นตัวนี้dissolve ออกไปนะครับแล้วก็รวมจุด Vertex ตัวนี้เข้ามาเวลาเรารวมแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะมีปัญหาเรื่องความโค้งนะครับนี้จุด Vertex ส่วนเกินเรามาดูว่าเราจะรวมยังไงดีปัญหาก็คือเราต้องพยายามเฉลี่ยนี่เราต้องขยับแล้วนะครับมันอาจจะเสียไปบ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับเราต้องเฉลี่ยสเปซนะครับให้มันได้เท่ากันผมลองใช้ Add-on Loop Tools ดูนะครับสเปซมันก็จะเฉลี่ยให้ได้สเปซเท่ากันแล้วตรงนี้เนี่ยเวลาเราใช้ Sub D Modifier เนี่ยมันจะโค้งได้สวยกว่านะครับส่วนปัญหาตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูสุดท้ายแล้วกันว่ามันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมขั้นตอนต่อมาก็คือการเก็บเส้นนะครับเก็บ Topologyเราพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับผมเพิ่ม Loop Cut เพื่อกระจาย Edge ให้มันเท่ากันด้วยนะครับส่วนตัวฟังก์ชันจอยของ Ensolve เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีปัญหานิดนึงเวลาถ้าสมมุติผมต่อเส้นตรงนี้เนี่ยมันจะ snap ตรงกึ่งกลางได้นะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ผมทดสอบให้ดูสมมุติผมเชื่อมเส้นอย่างเงี้ยอันนี้มันจะ snap แค่กึ่งกลางเท่านั้นนะครับถ้าผมเลื่อนมาตรงนี้เสร็จผมเลื่อนตรงนี้อันนี้ snap ได้โอเคแต่คราวนี้เนี่ยเวลาถ้าผมอยากจะให้มันแบบลงมาในแกน Z แบบสวยๆแบบเหมือนเวลาผมใช้นี่ครับใช้มีดนะครับเนี่ยมัน snap ในแกน Z ได้แต่ว่าตัวของ Ensolve เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับไม่แน่ใจว่าอนาคตเขาน่าจะเพิ่มตัว snap เข้ามาอีกเพราะเวลาอย่างเงี้ยเนี่ยเวลามัน snap แค่จุด vertex กับจุดแค่กึ่งกลางเฉยๆนะครับมันไม่สามารถตรงตามแกนได้ณตอนนี้นะครับอันนี้สำหรับคนที่แบบว่าซีเรียสแบบว่า topology ต้องโลลงมาสวยๆอย่างนี้เนี่ยอาจจะติดขัดนิดนึงแต่ว่าเราใช้มีดแก้ไขไปก่อนได้นะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยผมใช้ Ensolve เนี่ยมันก็จะมา snap ตรงกึ่งกลางแต่ว่าเวลา snap เนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือมันต้องซูมเข้าไปให้มันได้area มันก็จะ snap ตรงกึ่งกลางให้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันแต่ถ้าเป็นการเชื่อมต่อ2จุดเนี่ยลากมาได้เลยหรือผมใช้ของ Machine Tool เนี่ยกด2นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่คนถนัดนะครับ
ผมเปิด Analyze มีปัญหาจริงๆตรงนี้ต้องเป็น Quad นะครับมาดูตรงนี้รู้สึกจะมีจุดvertex 2 ตัวผม merge by distance แล้วกันโอเคตรงนี้ก็น่าจะเป็น Quad แล้วเวลาเราเช็คนะครับถ้าไม่มี add-on InSoft เนี่ยเราดูง่ายๆเลยเนี่ยถ้าสมมุติเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันเห็นเป็น Quad เนี่ยแต่ไม่สามารถเพิ่มloop cut ได้นะครับให้เราสันนิษฐานเลยว่ามันอาจจะมี OTC ส่วนเกินที่ไม่ได้ถูกรวมมาไว้ทำให้ตรงนั้นเป็นเอนกรนะครับนี่เพิ่มได้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เพิ่มได้ส่วนด้านล่างนะครับมีตัว vertice อยู่18นะครับผมก็กด Ctrl F ใช้คำสั่งกรีดฟิลได้นะครับตัวด้านล่างเนี่ยไม่ได้ซีเรียสมากเท่าไหร่ก็ทำเป็นแบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับเสร็จแล้วตัวหน้าของทรงกระบอกเนี่ยให้เรา insert แล้วก็ extrude มันลงมานะครับแล้วก็ insert อีกรอบหนึ่งมาที่เป็น custom นะครับตาม normal ของ face นะครับผมเลือกมันลงมาแล้วก็ extrude มันลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ insert ลบเฟสไปแล้วก็ใช้คำสั่ง hit fill เวลาเรียงก็เรียงให้ได้ตาม world origin นะครับให้ได้ตามนี้อย่างนี้นะครับแล้วเราก็มาตรวจสอบดูว่ามีตรงไหนที่เป็นเอนกรไหมอันนี้ไม่มีนะครับพอถ้าไม่มีเราก็มาดูว่าตรงไหนต้องเพิ่มลูปคัทลงไปอีกกระจาย Edge พยายามกระจาย Edge นะครับเสร็จแล้วเราจะมาเลือก Sharp Edge ผมจะเลือกตรงเส้นนี้ไปด้วยแล้วก็ทำการเพิ่ม Support Edge นะครับตัว Support Edge เนี่ยถ้าเป็นตัว InSoft เนี่ยผมตั้งเป็นคีย์ลัดเป็นชิปนะครับแล้วผมก็เลื่อนได้เลยตัวนี้เนี่ยมันจะเซตตั้งค่าเป็น segment คือถ้าผมจะเพิ่มใน Blender ปกตินะครับผมต้องกด Ctrl B อย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่ม bevel ลงมาแล้วผมก็ต้องเพิ่ม segment เป็น2อย่างนี้นะครับ shape เป็น1แต่ถ้าใน InSoft เนี่ยมันจะเซตค่าเลยผมแค่ตั้งค่าคีย์ลัดที่ผมต้องการนะครับหรือว่ามาที่ตรงนี้ offset นะครับแล้วก็เลื่อนได้เลยอย่างนี้แล้วแต่สะดวกนะครับผมก็เพิ่ม offset ลงไปอย่างเงี้ยมันเลือกเกินก็เราก็เลือกเอาออกนะครับเราต้องเช็คดีๆหน้าต่างด้านล่างก็ให้เซตค่าได้นะครับรูปไซส์เราดูอย่างนี้โอเคละแล้วเราก็ลองเพิ่ม subd modifier ลงไปนะครับเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่สวยแล้วเราก็มาเช็คว่ามีปัญหา pinching ตรงไหนบ้างอันนี้เห็นได้ชัดนะครับมันมีปัญหา pinching ตรงนี้การแก้ pinching ตัวนี้เท่าที่ผมลองแก้แล้วผมจะใช้วิธีนะครับก่อนแก้ผมแบ็กอัพไว้ก่อนอันหนึ่งจะรวมนี้นะครับแล้วก็
dissolve edge ตัวนี้ออกไปมันก็จะได้เป็นเชฟคอร์สแบบนี้นะครับแล้วก็ลองเปิดอ่า pinching อาการ pinching ดีขึ้นแล้วอาจจะไม่ได้หายไปทั้งหมดนะครับแต่ว่าเวลาเราดูเนี่ยเราดูด้านซ้ายยังไม่ได้แก้มันจะมี pinching เนี่ยมันจะมีเห็นนิดนึงเราแก้ไปแล้วเนี่ยมันหลบมันเปลี่ยนวิธีการเดินเส้นใหม่นะครับมันก็จะช่วยได้อันนี้ก็เป็นวิดีโอ Boolean and SUBD ที่เพิ่มความยากขึ้นมาอีกสักหน่อยเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าใจคอนเซปต์ในการใช้ Boolean Modifier แล้วก็แก้ไข Topology เพื่อใช้กับ SUBD Modifier นะครับส่วนวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะลองดูว่าสามารถเล่นกับ Boolean ที่ยากๆขึ้นไปได้อีกแค่ไหนนะครับวิดีโอตัวนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ